โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้เอไอนะครับเพื่อมาช่วยในการบล็อกเอาต์ในโปรแกรม Blender นะครับโดยเอไอที่ผมใช้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ Meshy.ai นะครับซึ่งเราสามารถใส่ prompt ไปเป็น text to 3D ได้หรือว่าเราจะเอารูปภาพอะไรก็ได้นะครับอัปโหลดเข้าไปนะครับแล้วตัวเอไอจะเจนเป็นโมเดล 3D ขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซไฟพาเนลนะครับหรือเป็นประตูแนวไซไฟที่ผมใส่พรอมลงไปพรอมก็จะเป็นแบบนี้นะครับไซไฟพาเนล for trim sheets purpose หรือว่าเราจะใส่เป็น text เป็นข้อความอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับโดยตัวMeshy เอไอนะครับเขาก็จะเจนนะครับให้ออกมา4ผลลัพธ์นะครับเราก็ลองเลือกดูว่าผลลัพธ์ไหนเนี่ยที่คิดว่าสวยและตรงความต้องการนะครับผมจะเลือกเป็นผลลัพธ์แบบนี้นะครับแล้วเวลาเราเจนขึ้นมานะครับเราสามารถนะครับเลือกนะครับให้เป็น Quad Base ก็ได้นะครับหรือเราจะนอกเหนือจากเนี้ยเรายังสามารถให้มันเจน Texture ลงไปได้อีกนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราจะใช้แค่เป็นตัว Block Out เนี่ยก็ให้มันเจนแค่นี้ก็พอนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับเซฟเป็นไฟล์ OBJ เป็น Blend อันนี้เขาจะมีให้เลือกนะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ หลังจากเรา import ไฟล์เข้ามานะครับเราก็จะได้เป็นโมเดลนะครับตัวนี้มันจะทำ triangulate มาให้นะครับเราก็สามารถนะครับมาที่เมนู face นะครับแล้วก็ drive to chord นะครับหรือ alternate J ก็ได้นะครับแต่ขั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวนี้เนี่ยเป็นตัว block out นะครับเราก็นะครับมาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ restriction toggles นะครับมาตรงนี้นะครับเป็น selectable นะครับเราจะได้นะครับเปิดปิดไม่ให้มัน select ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับ workflow ที่เราจะใช้นะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ยผมก็จะใช้เป็นแค่ Boolean workflow นะครับมันก็จะรวดเร็วมากกว่าเราก็ค่อยๆ draft นะครับเราสามารถเปิดนะครับเป็นX-ray mode นะครับจะได้เห็นโอเคอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ delete face ด้านหลังไปก่อนอันดับแรกเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะขยับมาให้อยู่ตรงกลางนะครับเวลาเราใช้นะครับคำสั่ง symmetrize นะครับมันก็จะได้สะดวกกว่านะครับเราก็เริ่มนะครับที่มุมด้านข้างนะครับ Boolean workflow เหมือนเดิมนะครับก็จัดการได้เลยนะครับจะ bevel ให้มันขนาดไหนก็ได้นะครับเสร็จแล้วตัวนี้ลองเลื่อนนะครับเราไม่เลื่อนก็ได้เราใช้ Boolean ไปเลยนะครับจะได้ง่ายๆผมก็ใช้บล็อก Cluster นะครับในการตัดนะครับก็วางให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ทำการตัดแบบนี้ไปได้เลยนะครับโอเค เสร็จแล้วผมก็แอปพลายไปนะครับแล้วก็เลื่อนนะครับสเกลให้มันมาอยู่ตรงกลางนะครับง่ายๆ
แล้วก็ Symmetry นะครับส่วนด้านข้างนะครับโอเคมันผมอยากให้มันอยู่ตรงกลางก็ผมก็คัตนะครับจากตรงกลางได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็คัตไปก็แอปพลายไปนะครับเทคนิคหนึ่งนะครับเราควรฝึกใช้นะครับ 3D Cursor ให้เป็นนะครับเพราะอันนี้เนี่ยเราจะใช้บ่อยมากนะครับในการอ่าปรับนะครับพวกตำแหน่งต่างๆนะครับนี้จะมีนะครับเลื่อนมาก่อนตรงนี้เนี่ยจะมีสเต็ปขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับเราก็ลองดูว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับเราอาจจะใช้ Boolean นะครับในการรวมไปนะครับ ตัว Blockbuster นะครับก็จะมีโหมดนะครับ Boolean โหมด Join นะครับหรือว่า Union นะครับเราก็วางนะครับเราก็เปิด Blockout ตัว Blockout นะครับเราจะได้เห็นว่าควรจะปรับขนาดประมาณเท่าไรนะครับเสร็จแล้วเราก็แอปพลายไปนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็ bevel มันนะครับบางครั้ง Boolean มันอาจจะมีปัญหานะครับอันเนี้ยเราต้องใช้ประสบการณ์ในการแก้สักนิดหนึ่งนะครับ นี่ใช้ได้แล้วแล้วก็ผมจะ bevel ลงไปอีกขอลบดูก่อน
เราใส่ Bevel Modifier เพื่อทำ Edge Highlight นะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ถ้าเราทำใน Boolean Workflow เนี่ยการทำ Edge Highlight นะครับมีความสำคัญมากนะครับที่จะช่วยให้งาน Hard Surface เนี่ยดูเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ Weighted Normal เข้าไปด้วยนะครับเพื่อถ้าเราไม่ใส่นะครับลองสังเกตดูนะครับมันก็จะช่วยให้normal ของเราเนี่ยดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราทำงานใน Boolean Workflow ในบางบริเวณนะครับพวก Geometry เนี่ยมันจะไม่เพียงพอนะครับเรามาดูว่ามันมี detail อะไรเพิ่มนะครับตัวนี้โอเค ผมปิดเฟดไปก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้บูลีนนะครับแล้วก็เช็คอ่าเฟดด้วยว่ามันกลับด้านไหมนะครับอันนี้สิ่งสำคัญนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราใช้บูลีนลงไปเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนได้นะครับเราดูโอเคมันน่าจะอยู่ประมาณนี้เรากะเอานะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะๆนะครับเราแค่เก็บ ภาพรวมนะครับภาพกว้างตัวนี้สำคัญมากนะครับในการเวลาเราทำใน Boolean Workflow นะครับเราสามารถนะครับใช้ Knife Tools นะครับตัดนะครับให้มันเชื่อมนะครับ Edge ใหม่มันจะได้เวลาเรา Bevel นะครับมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเราก็เดี๋ยวผมจะเปิด Wireframe Mode นะครับ Broadcaster มีอยู่แล้วมาที่นี่นะครับ Knife Tools นะครับอันเนี้ยผมจะ ตัดอย่างนี้เลยแล้วกัน น่าจะดีกว่า แล้วก็ผมก็แอปพลายไป จะเห็นได้ว่าโอเคเวลาเรา bevel นะครับ มันก็จะสวยขึ้นแล้วก็ใช้ clean up น้อยลงนะครับอันนี้เหมือนกัน bevel นะครับ bevel modifier ตัวนี้เนี่ยผมlimit method เป็น angle อยู่นะครับ ถ้าอยากให้สะดวกนะครับเราปรับเป็น weight นะครับ เพราะว่าเราเซตนะครับตัว weight bevel weight ไว้ผ่านการมาร์ก sharp นะครับของ hard ops มันก็จะดีกว่านะครับตัวนี้ด้านล่างมีรายละเอียดเพิ่มผมก็จะตัวนี้เราต้องใช้เป็นจอยนะครับ
ในบางที Hard Off นะครับถ้าเราไม่ได้ไปเซตองศาไว้เนี่ยมันจะไปมาร์กนะครับตัวขอบมุมเนี่ยเราต้องเอาตัวมาร์กชาร์ปออกนะครับ หลังจากผมสอนการบล็อกเอาต์คร่าวๆไปแล้วนะครับตัวโมเดลนี้นะครับอันนี้ผมมีการทำใหม่ทั้งหมดให้อยู่ใน Subd Workflow นะครับตัวเส้นตัว Topology มันก็จะสวยกว่างาน Boolean นะครับแต่ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในการใช้งานนะครับเราไม่จำเป็นต้องขึ้นงานใน Subd Workflow เสมอไปนะครับ ลองเลือกใช้กันดูนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วก็จุดมุ่งหมายนะครับของงานนั้นๆส่วนงาน Hard Surface ตัวนี้นะครับผมเปิด Render ในโหมด EV แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต้องใช้แสงอะไรมากมายนะครับตัว Material ที่ใช้ผมก็จะใช้เป็นของ Material Works นะครับเลือกเป็น White Metal นะครับ เราสามารถลองเปลี่ยนนะครับ HDRI ได้นะครับเพราะว่าการทำงานกับพวกพื้นผิวที่มี reflect เยอะนะครับมันจะส่งผลต่อแสงนะครับแสงที่ตกกระทบนะครับบนพื้นผิวนะครับถ้าไม่ว่าจะเป็นมุมความเข้มนะครับมีผลต่อพื้นผิวแบบพวกเหล็กหมดนะครับ เราลองปรับ HDRI ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันมันเห็นตัว detail นะครับได้ดีนะครับโอเคอันดับแรกนะครับที่เราต้องทำเลยก็คือเวลาเราซูมไปจะเห็นนะครับตัว texture เนี่ยบางทีมันอาจจะเรียงไม่ได้สวยนะครับอาจจะมีปัญหานะครับตัวนี้เราก็ง่ายๆนะครับ Mark C มันไว้ได้เลยนะครับ Mark C ไว้ก่อนเสร็จแล้วก็นะครับ UV Unwrap ไปเลยนะครับง่ายๆตัว texture มันก็จะดีขึ้นนะครับเสร็จแล้วง่ายๆนะครับตัวนี้ผมก็จะใช้ Decal Machine นะครับในการเพิ่มรายละเอียดนะครับ ต่อมาผมจะลองเพิ่ม Decal ตัวอื่นลงไปนะครับ อันนี้จะเป็น Decal ที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ
ตัว Decal เนี่ยมันจะดึงนะครับตัว texture นะครับจากตัว Main นะครับที่เป็น White Metal นะครับมาใส่ได้นะครับอันเนี้ยเป็นข้อดีของ Decal Machine นะครับหรือเราจะให้มันเป็น Default ก็ได้นะครับต่อมาเราลองดูอันนี้จะมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับตัว Trim Sheet บางทีนะครับมันไม่เหมาะนะครับในบางมุมนะครับเราใช้อย่างงี้ไปก่อนแล้วกัน ต่อมาตรงนี้ผมก็แค่ใส่เป็นข้อความใหญ่ๆอย่างเช่นเนี่ยผมอยากให้มันเป็นประตูนะครับผมก็แค่ใส่ลงไปอันนี้เป็น decal นะครับอันนี้แจกฟรีนะครับแต่เราสามารถถ้าใครเนี่ยมีเวลาเนี่ยเราสามารถทำเองได้มันก็จะเป็นเฉพาะของเรานะครับเราก็ใส่ลงไป อันนี้จะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะครับที่ผมลง Decal แล้วก็ปรับ Material แล้วก็ปรับ HDRI เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถนะครับนำไปประกอบฉากได้หรือว่าเราสามารถ bake พวก detail ต่างๆนะครับเพื่อเอาไปลงนะครับ low poly นะครับแล้วก็ import เข้า Unreal Engine หรือว่าGame Engine อื่นๆได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นประโยชน์นะครับในการใช้เอไอนะครับซึ่งงานประเภท Hard Surface นะครับถ้าเรามีรูปภาพนะครับอ็อบเจกต์ที่เราต้องการเนี่ยเราลองโยนให้มันแปลงนะครับเป็นวัตถุขึ้นมาเนี่ยแล้วเวลาเราจะนำมาบล็อกเอาต์ใน Blender เนี่ยมันจะเห็นภาพได้ดีกว่านะครับ กว่าการที่เราจะดราฟจากภาพ 2D นะครับเพราะว่าภาพ 2D มันจะไม่มีมิติความลึกนะครับเท่ากับภาพที่ gen มาจากเอไอนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานประเภทคาแรกเตอร์นะครับหรืองานออร์แกนิกเนี่ยการใช้เอไอก็ช่วยได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ลองไปใช้เอไอให้เกิดประโยชน์กับ Workflow ของเราดูนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ